สวัสดีเช้าวันใหม่ ตอนนี้เป็นเวลาตี 5:45 นาที ก็ซื้อทัวร์กับ Trip.com มาไว้ที่จะขึ้นไปบนภูเขาหิมะมังกรหยกไว้นะคะ เขานัดไว้ตอนเวลา6:50 นาที เราก็ลงมาจากบนเขา เพราะโรงแรมเราอยู่บนเขา แล้วก็เดินลงมานะคะ เดินลงมาแล้วก็เดี๋ยวมาหาแท็กซี่ มาเรียกตีแท็กซี่เอา แล้วก็เดี๋ยวไปที่จุดนัดพบนะคะ เพราะว่าเขามีให้เลือก3 ที่ เราก็เลือกที่ใกล้ที่สุด แล้วก็เดี๋ยวไปเจออ๋อ แล้วก็เดี๋ยวไปเจอรถบัสนะคะ เสร็จแล้วเนี่ยเขาก็จะไปรับจุดอื่นอีก2 ที่นะคะ จนเต็มจนครบแล้วก็ถึงจะพาไปที่ภูเขานะคะ วันนี้ใส่หน้ากากเพราะว่าจริงๆเนี่ยเมื่อวานก็เจ็บคอ แต่วันนี้ก็ยังเจ็บอยู่นิดหน่อย แล้วก็เป็นหวัดด้วยแหละเพิ่งจะเป็นหวัด ก็เลยว่าใส่หน้ากากเอาไว้ก่อน ให้มันมีความอบอุ่นอยู่ในร่างกายไว้ก่อน แล้วก็ใส่หมวกใส่อะไรให้เต็มที่แต่จริงๆแล้ว มันก็ไม่ได้เย็นเลยวันนี้ มันก็ธรรมดาปกติ แต่ว่าในโรงแรมเย็นมาก ไอฮีเตอร์ห้องเราก็ไม่รู้ทำไมมันไม่ค่อยร้อน แต่ว่าเตียงมันมีฮีเตอร์อยู่บนเตียง ก็ได้ตัวนั้นแหละที่บนเตียงนี่แหละช่วย ไม่งั้นทั้งคืนก็คงจะหนาวตาย แต่ว่าเมื่อคืนเนี่ยนอนไม่หลับเลย อาจจะเป็นเพราะว่าเป็นหวัด แล้วก็กลัวตื่นมาไม่ทันอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่ามัวแต่คิดว่าทำไมบางคนมันไปบนภูเขาแล้วมันป่วย แล้วเราจะเป็นไหมอะไรอย่างเงี้ย เราก็กลัวก็คิดไปคิดมาคิดจนก็นอนไม่หลับ อาจจะตื่นเต้นด้วยแหละ เดี๋ยวก็รอดูแล้วกันว่าสภาพเราจะเป็นยังไง จะโอเคหรือเปล่า หวังว่าคงจะไม่เป็นอะไรนี่ขึ้นมาอยู่บนรถแล้วก็ตรงนี้เป็นจุดนัดพบที่1ตรงบริเวณหน้าร้าน KFC 你好，你们家叫什么名字？你要看门的那个护照，护照是吧？护照好的。两个人你们家是今天的18号家庭，到时候我只点18号，不叫名字啊。18号。是的。我们这18号。可以啊。OK ไกด์ก็จะมา大年初一的初。ไกด์เขาก็มาเช็คว่าเราเป็นลูกค้าของที่จองไว้หรือเปล่า แล้วก็เขาก็จะบอกว่าเราเป็นเบอร์ที่เท่าไหร่นะเพื่อที่ว่าเดี๋ยวเวลาเขาเรียกเราเขาจะเรียกตามนัมเบอร์นี่คือมีบัสที่มาจอดรอลูกค้ารวมของหญิงด้วยก็มี3 คันแล้วนะคะซื้อตั๋วขึ้นภูเขาหิมะมังกรหยกรวมเขารวมรถรับส่งในเมืองก็รถภายในอุทยานแล้วก็มีของที่เขาให้ก็คือมีออกซิเจนมีเสื้อกันหนาวแล้วก็มีอะไรอีกอย่างนึงจำไม่ได้แล้วก็มีบับเบิลทีให้คนละแก้วก็น่าจะมีมื้อเที่ยงด้วยก็เดี๋ยวมาดูกันว่าที่ได้มาเนี่ยเป็นยังไงละกันนะคะจริงๆแล้วยังไม่เคยเห็นมีคนรีวิวนะซื้อทัวร์ของ Trip.com แล้วก็เจอตรงไหนรับส่งตรงไหนแล้วเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวยังไงติดตามชมแล้วกันเนาะเพราะว่าการซื้อทัวร์ของ Trip.com ก็ราคาก็โอเคอยู่นะไม่ยุ่งยากแล้วก็มีภาษาอังกฤษก็คือว่าคนสมมติว่าพวก call center customer service เขาก็ติดต่อตรงกับเขาได้ถ้ามีปัญหาเนี่ยโอเคยังไงติดตามชมแล้วกันพระอาทิตย์เริ่มฉายแสงออกมาในยามเช้าทำให้เราเห็นวิวทิวทัศน์ได้ชัดเจนขึ้นทิวเขาอันสวยงามและน้ำที่สะท้อนแสงทำให้เรารู้ว่าวันนี้ต้องเป็นวันที่ดีของเราแน่นอนระหว่างที่เราออกจากตัวเมืองเพื่อที่จะไปที่อุทยานภูเขาหิมะมังกรหยกไกด์ก็จะบรรยายบอกเราเกี่ยวกับสิ่งที่ควรทำและไม่ควรทำเมื่อไปถึงภูเขาหิมะมังกรหยกนะคะถ้าใครที่ฟังภาษาจีนไม่ออกก็แนะนำให้เปิดแอปภาษาซึ่งมันช่วยได้ดีมากเลยค่ะ
ก่อนที่จะถึงอุทยานทัวร์ก็จะพาเราแวะไปที่ร้านซื้อยาจีนก่อน ที่เขาบอกว่ายาเนี้ยจะช่วยในเรื่องโรคแพ้ความสูง ซึ่งหญิงก็จัดไปแล้ว1 ขวด เพราะว่ากลัวจะเกิดอะไรขึ้น เนื่องจากเมื่อคืนก็นอนไม่พอแล้วก็มีอาการหวัดด้วยค่ะ 现在军在哪 อยู่ 里？ ที่ทางเข้าอุทยานแล้วนะคะ ก็มีเจ้าหน้าที่ขึ้นมาที่ทางเข้ามาให้เราซื้อตั๋วก็เขาจะขอดูพาสปอร์ตเราแล้วก็ซื้อตั๋วเขาได้เลยก็ใช้ 我呀，这手给他们也不接清楚，敏感可长嘞。 ผู้ชายคนนั้นนะที่ใส่แจ็คเก็ตเนี่ยก็สแกนแล้วก็ใส่ตามพอทุกคนซื้อครบเสร็จแล้วใช่ไหมคะก็จะขับข้างในเพราะว่าอันเนี้ยมันไม่ได้รวมในคิดแบบของอันนี้เห็นภูเขาดีมากมังกรหมดเลยก็คือมีมากนิดหน่อยแต่ว่ามีแดดคิดว่าข้างบนน่าจะไม่ค่อยเย็นเท่าไหร่แต่ว่าเมื่อกี้ตอนลงไปที่รถเขาแวะให้เราไปซื้อยาอะไรนะขวดแดงๆขวดหนึ่ง58 หยวนเดี๋ยวลงรูปให้ดูก็กินแล้วก็ไม่รู้สึกอะไรนะรสชาติก็เฟื่อนๆหน่อยๆไม่ค่อยมีรสชาติอะไรเดี๋ยวก็ซื้อกินกันเอาไว้แค่นั้นเอง58 หยวนใครไม่ซื้อก็ได้ถ้าเกิดว่าไม่เกินนั้นแต่ว่าแล้วก็ในแพ็กเกจเราก็มีออกซิเจนให้เขาบอกว่าออกซิเจนของเขาอ่ะมันของแท้แต่เบามากเลยเบามาก1,200 ml ก็คนละกระป๋องแล้วก็น้ำ1 ขวดแล้วก็มีเสื้อกันหนาวเสื้อแจ็คเก็ตแต่ถ้าใครไม่เอาก็ได้ แต่ถ้าเอาไปแล้วเนี่ยอย่าทำหายมีค่าปรับ200 หยวนประมาณนี้เดี๋ยวรอคนข้างหลังเขาซื้อตั๋วเสร็จแล้วเดี๋ยวรถก็คงจะไปส่งที่ทางเข้าอุทยานที่จะเข้าไปข้างในที ภูเขาแห่งนี้ตั้งอยู่ทางตอนเหนือของเมืองลี่เจียง โดยความสูงชันและยอดเขาที่ปกคลุมไปด้วยหิมะตลอดปีทำให้ภูเขามังกรหยกเป็นจุดหมายปลายทางที่น่าตื่นตาตื่นใจสำหรับนักท่องเที่ยวที่รักการผจญภัยและธรรมชาติสภาพแวดล้อมของที่นี่จะเป็นภูเขาหินปูนที่ทอดตัวยาวไปในแนวนอนตัดกับแกนโลกความยาวประมาณ35 กิโลเมตรและความกว้างราว20 กิโลเมตรภูเขามีทั้งหมด13 ยอดโดยยอดที่สูงที่สุดมีชื่อว่ายอดซานจื้อโตซึ่งมีความสูงประมาณ 5,596 เมตรเหนือระดับน้ำทะเลถูกปกคลุมด้วยหิมะตลอดปีจึงเป็นที่มาของชื่อภูเขาหิมะมังกรหยกที่สะท้อนถึงความงดงามและความยิ่งใหญ่ของภูเขาแห่งนี้ค่ะตอนนี้มาถึงที่ Tourist Center แล้วนะคะ อยู่ที่ความสูง 3,100 เมตร ก็ค่อนข้างอากาศเย็นหรืออาจจะเป็นเพราะว่าเราออกมาจากรถบัสอุ่นๆ แล้วก็พอตอนนี้ออกมาข้างนอกไม่มีแดด ตรงนี้ไม่มีแดด มันก็เลยเย็นมาก ข้างหลังนะคะก็คือภูเขาที่เราจะขึ้นไปวันนี้ลมแรงด้วยเดี๋ยวขอไปหลบดีกว่าเดี๋ยวให้ดูข้างนอกมี KFC Starbucks ชาแพนด้ามีของกินเยอะค่ะไม่ต้องกลัวมาตรงนี้แต่ว่าในแพ็กเกจของเราก็มีรวมอาหารแล้วนะคะตรงนี้ก็จะมีห้องน้ำมี KFC นะคะเดี๋ยวเราไปหลบหนาวก่อนนิ้วแข็งหมดแล้วเมื่อกี้ตรวจตั๋วเสร็จแล้วเขาก็ดูแค่เวลาเข้าเพราะว่าในตั๋วมันจะมีระบุว่าของเรามันรอบ9 โมงถึง9 โมง 29ถึงจะเข้ามาได้ส่วนรอบหลังจากนั้นก็ยังไม่สามารถเข้ามาตอนนี้คิดว่าเรากำลังเดินเข้ามาเพื่อที่จะเข้าคิวไปขึ้นรถบัสแล้วไปที่สถานีกระเช้าก็โอเคแหละตอนนี้สภาพร่างกายก็ยังปกติดูคิวคนละกัน
กำลังมัน วันนี้ก็มานั่งรอรถบัสก่อนนะคะ พาไปที่สถานีกระเช้าตามภาษาคนจีนมีความวุ่นวาย ตอนนี้ก็ขึ้นมาที่รถบัสที่จะไปส่งเราขึ้นกระเช้าแล้ว คนเยอะมากเลยนี่ขนาดฤดูหนาวนะโอเคเลย ภูเขาหิมะมังกรหยกถือเป็นหนึ่งในสัญลักษณ์ของชาวน่าซี ซึ่งเป็นชนเผ่าพื้นเมืองที่อาศัยอยู่ในเขตลี่เจียง พวกเขานับถือภูเขาแห่งนี้เป็นภูเขาศักดิ์สิทธิ์และเชื่อว่าภูเขาเป็นที่สถิตของเทพเจ้า ชาวน่าซีจึงมีความเชื่อและพิธีกรรมที่เกี่ยวข้องกับภูเขาแห่งนี้มาตั้งแต่โบราณ เรามาถึงจุดที่ขึ้นกระเช้าแล้วอยู่ที่ความสูง 3,356 เมตรจากน้ำทะเล 所有区域禁止吸烟，请主动上交货源，请勿乱扔垃圾，请2个人一排按顺序排队，禁止插队，谢谢。3356 ไปถึง 4506 ชมวิวกันหน่อย 进入无烟禁区，所有区域禁止吸烟，请主动上交货源，请勿乱扔垃圾，请2个人一排按顺序排队，禁止插队，谢谢。เกร็ดความรู้นะคะกำเนิดภูเขาหิมะมังกรหยก เกิดจากกระบวนการทางธรรมชาติที่เกี่ยวข้องกับการเปลี่ยนแปลงทางธรณีวิทยา และภูมิประเทศซึ่งเกิดขึ้นเป็นเวลาหลายล้านปี ประกอบไปด้วย การเคลื่อนที่ของแผ่นเปลือกโลก เกิดการชนกันของแผ่นเปลือกโลกยูเรเชีย และแผ่นเปลือกโลกของอินเดีย ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของเทือกเขาหิมาลัยทำให้เกิดการยกตัวขึ้นของภูเขาและเทือกเขาต่างๆ การกัดกร่อนและการสะสมตัวเมื่อน้ำแข็งและหิมะละลาย ส่งผลให้ภูมิประเทศเกิดการเปลี่ยนแปลงตามธรรมชาติ ภูมิอากาศหนาวเย็นและการสะสมตัวของหิมะ ด้วยยอดเขาที่สูงที่สุดถึง 5,596 เมตรทำให้พื้นที่บนภูเขามีอุณหภูมิต่ำและมีการสะสมตัวของหิมะและน้ำแข็งตลอดทั้งปี กลายเป็นภูเขาหิมะที่ปกคลุมไปด้วยน้ำแข็งและหิมะอยู่เสมอ การกัดกร่อนของธารน้ำแข็ง การเคลื่อนตัวของธารน้ำแข็งในช่วงเวลานาน ก่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงรูปร่างของภูเขาและภูมิประเทศทำให้พื้นที่มีลักษณะสูงชันและมีสันเขาที่เป็นเอกลักษณ์ ดังนั้นภูเขาหิมะมังกรหยกจึงเกิดขึ้นจากกระบวนการทางธรรมชาติที่ซับซ้อน ทั้งการเคลื่อนตัวของเปลือกโลกและการกัดกร่อนจากธารน้ำแข็งค่ะ เพื่อนๆรู้ไหมคะว่าชื่อภูเขาหิมะมังกรหยกเนี่ยมันมาได้ยังไง มันเป็นเพราะว่าเทือกเขาแห่งนี้เนี่ยหากมองวิวทิวทัศน์จากระยะไกลจะมีลักษณะคล้ายมังกรกำลังเลื้อยบนพื้นขาวของหิมะที่ดูขาวจนเหมือนราวกับหยกสีขาวเมื่อตัดกับท้องฟ้าสีน้ำเงินแล้วก็ยิ่งคล้ายกับมังกรขาวบนท้องฟ้าจนเป็นที่มาของชื่อเรียกที่ว่าภูเขาหิมะมังกรหยกนั่นเองค่ะ
ระหว่างที่เรากำลังนั่งกระเช้าขึ้นไปบนยอดเขาก็มีความตื่นเต้นเกิดขึ้นเล็กน้อยนะคะ เพราะว่าลมแรงมากทำให้กระเช้าหยุด แต่ว่าก็มีประกาศในกระเช้านะคะ บอกให้เราเนี่ยไม่ต้องตื่นตระหนกตกใจไป แต่ก็ได้แค่แป๊บเดียวเองค่ะ กระเช้าก็กลับมาเดินได้เป็นปกติ แต่จริงๆแล้วเนี่ยทุกคนก็ตกใจไปก่อนแล้วล่ะค่ะ เพราะว่าลมพัดแรงจริงๆค่ะ แรงจนกระเช้าเนี่ยเหวี่ยงเลยนะคะกระเช้าเหวี่ยงนะพี่น้องเพราะว่าลมมันแรง The cableway will restart again in a moment. We are sorry for the inconvenience. Thank you for your cooperation. บนยอดเขาแล้วที่ความสูง 4,500 เมตร ตอนนี้ไม่มีอาการอะไร มีแต่อาการหนาว หนาวมาก เพราะว่าลมแรงสุดๆ ลมแรงแบบว่าไม่เผื่อไว้พรุ่งนี้เลย โอเค เดี๋ยวก็จะถ่ายรูปแล้ว เดี๋ยวเก็บบรรยากาศเก็บวิวให้ดูก่อนละกัน มีแต่อาการหนาวเย็นและนี้ใส่ทั้งหมวกใส่ทั้งถุงมือ เสื้อแจ็คเก็ต แบบว่าเตรียมพร้อมมากๆ แต่ว่ารู้สึกว่ายังกันหนาวยังไม่ค่อยได้เท่าไหร่ แล้วก็มีออกซิเจนด้วย นี่ ก็ไม่ได้มีอาการปวดหัว หูอื้อ เวียนหัว หรืออะไรเลย เขาบอกว่าคนที่มีอาการก็คือคนที่ออกกำลังกายเยอะ คนที่อายุยังน้อย เนี่ยไม่ออกกำลังกายแล้วก็อายุเยอะแล้ว ก็เลยไม่มีอาการ โอเค เดี๋ยวจะไปถ่ายรูปแล้ว ระหว่างที่เราถ่ายรูปและถ่ายคลิปมาฝากเพื่อนๆเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็นั่งกระเช้าลงมาด้านล่าง และถ่ายรูปตามจุดต่างๆ เพิ่มเติมเป็นที่ระลึก เราก็ไปรับประทานมื้อเที่ยงที่ศูนย์อาหาร เพราะแพ็กเกจของเรามีรวมมื้อเที่ยงอยู่ด้วย จากนั้นเราก็ลงจากเขาโดยการหาแท็กซี่แบบรวมเพื่อกลับเข้าเมืองกันค่ะ สรุปว่าน้องกลับพร้อมรถบัสไม่ไหวตอนบ่ายสามตอนนี้บ่ายโมงก็เรียกรถแท็กซี่แบบแชร์แท็กซี่โรงแรมก่อนคนละ20 หยวน ก็มีเยอะแยะมากมายเลยพอเดินออกมาที่ทางออกก็จะมีคนมาเดินถามว่าจะเอารถกลับเข้าเมืองมันอะไรอย่างเงี้ยก็จริงๆราคามันน่าจะอยู่ที่ประมาณ15-20 นะไกด์บอกแต่ว่าพอเดินออกมาเจอคุณป้าคนหนึ่งเขาบอกว่า20เราก็เลยโอเค20ก็20ก็มานั่งแชร์รถแท็กซี่คนอีก4 คนรวมเป็น6 คนก็โอเคเลยเพราะว่าอยู่ต่อก็ไม่มีอะไรทำแล้วมันหนาวแล้วก็แดดมันจัดมาก แบบจัดเลยอะจ้าเลย สายตาจะเสียได้ไม่มีอะไรจะทำนั่งกินชานมก็แล้วถ่ายรูปก็แล้วก็เลยลงกลับไปโรงแรมดีกว่าแล้วก็ไปพักคืนนี้ค่อยไปเดินที่เมืองเก่าเพราะว่าเมื่อวานยังไม่ได้ไปเดินเลย
昌宫那个 คืนนี้จะไปเดินที่ไหนยังไงเดี๋ยวพาไปดูแล้วกันนะก็จบวันของลี่เจียงที่ภูเขาหิมะมังกรหยกแล้วนะคะ ข้างหลังก็จะเป็นวิวเมืองเก่าลี่เจียงนะคะ ก็เราอยู่ที่จุดชมเมืองนะคะเดี๋ยวให้ดูแต่ว่าจะเป็นแบบหลังคาบ้านโบราณเลยวิวสวยมาก